ท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นท่อ PVC นะครับผมเป็นท่อ PVC ครึ่งนิ้วนะครับผมไม่ได้ใช้งานแล้วจะนำมาตัดต่อทำเป็นลักษณะของที่วางหนังสือวางแมกกาซีนนะครับผมคือวางจัดเก็บนะครับผมจากท่อ PVC